แซมอ่ะแซมนะหมาบอกแซมกูไม่เคยเห็นหมาไปจีนว่ะเพราะผมนอนเมื่อวานผมนอนยาวแล้วดูจากชุดนี่คือโดนบังคับมานะครับผมไม่ใช่ก็ตามที่บอกครับคลิปนี้ไม่ได้มาเที่ยวเลยไม่มีทะเลนะครับจริงๆก็อยากไปแหละแต่ไม่พากูไปไงถึงไหนวะถึงไหนแล้วตอนนี้อยู่อะไรนะปราจีนป่ะจากแกงคอยมาตอนนี้70 กิโลครับผมโคตรเร็วอ่ะถือว่าเร็วอยู่พวกปราจีนแล้วอ่ะมาห้างปะโกใกล้ๆตรงชิดขวาออกซ้ายออกขวาถึงไหนแล้วปราจีนเนี่ยปราจีนเหรอว่างว่าเนี่ยปั๊มสุดท้ายนะเอาปั๊มนี่แหละไปก่อนเจอกันที่ปั๊มนะครับเจอกันที่ปั๊มโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับผมนะระยะทางมาจากแก่งคอยว่าประมาณ70 โลนะครับผมตอนนี้ลดไปแล้ว1 ขีดนะครับน้ำมัน7 ลิตรเรามาให้ดูสภาพครับผมเราลุยฝนกันมานะฮะสภาพก็จะเละประมาณนี้ครับผมเฮ้ยนี่คันนี้เป็นเวฟเบน285นะฮะซิกเนเจอร์ครับผมป้ายทะเบียน285 110ตัวใหม่นะฮะวันนี้เราดันกัน2 คัน 3 คนวันนี้ครับผมแซมนะหมาบอกแซมกูไม่เคยเห็นหมาไปจีนว่ะโอเคครับเจอกันสถานีเราไปฉะเชิงเทราครับโอเคจอดให้ลูกเรือแวะเยี่ยวพัทยาตอนนี้เวลา1:00 พอดีโอเคไม่ดับเครื่องยังไฟมันช่วยได้พอออกจากบ้านมานะครับเวลา4 ทุ่มนะฮะตอนนี้ใช้เวลาไปแล้วประมาณ3 ชั่วโมงสัมภาษณ์การเดินทางครับผมก็ไม่ง่วงครับแต่เมื่อยตูดชิบหายเมื่อวานผมนอนยาวแล้วดูจากชุดนี่คือโดนบังคับมานะครับผมกำลังจะนอนแล้วบอกเอ้ยไปลุกไปพัทยาไอ้นี่สภาพนี้เลยครับงงแงตื่นขึ้นมาดูอันนี้คือคนหัวคิด ไอ้เหี้ยไปพัทยาตอน4 ทุ่มมึงคิดได้ยังไงมึงคิดถึงเมียขนาดนั้นเลยใช่ไหมเดี๋ยวลูกมะนาวจัดไปเลยเหรอเราเอานี่แบบแตงโมว่ะแตงโมนี่ไงถุงมือใส่ขับรถโอเคได้คู่ละ19 บาทใส่ขับรถใส่เสร็จไปเก็บอ้อยต่อวันนี้เรานอนไม่หลับเนี่ยนอนไม่หลับครับเราอยากจะไปนอนทะเลวันหนึ่งอยากซื้อแป้งแต่ต้องมาซื้อที่ปราจีนบุรีพอละเขาบอกแป้งที่นี่ดีครับผมทาแล้วมันถูกอ่ะไม่ทาแล้วหล่อเชื่อคนก็เลยว่าต้องมาซื้อขนาดนี้นี่ครับเราตั้งใจมาซื้อแค่นี้กลับมาจากสระบุรีจากแก่งคอยมากูต้องงานแค่นี้แหละกูบ่นตั้งแต่อยู่บ้านแล้วไม่มีกองมาเนี่ยพกตังไปชลบุรี100 เดียวครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เราทำงานเดินทางกันต่อนะฮะอีกประมาณไม่ถึง100 โลนะครับผมอีกนิดเดียวจะถึงชลบุรีติดตามตอนต่อไปกันด้วยแล้วกันครับผมไป
ให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร ขอบคุณมากที่มีแฟนให้ถึงแล้ววันนี้มันนี่นะมันเป็นโรงแรมเนาะโรงแรมนี้อะไรวะ ร้าน อ๋อเป็นร้านนะที่จะมาถึงแล้วที่พัทยาที่เป้าหมายนะครับเป็นเวลาตรงนี้ตี 2 กว่าประมาณตี 2:40นะโอเคตอนนี้น้ำมันเหลืออยู่ขีดเดียวแล้วไม่รู้ไปซัดเอาตอนไหนโอเคครับผมตอนนี้เวลาตี 4:07 นาทีแต่ยังอยู่ในชลบุรีอยู่นะฮะก็มาถึงปุ๊บรับแฟนมาเสร็จมากลับเลยครับผมก็แต่ทีนี้ไม่ได้ซีเรียสนะเราไม่ได้มาทำคลิปเที่ยวกันเรามาวัดอัตราน้ำมันกันวันนี้โอเคก็ตามที่บอกครับคลิปนี้ไม่ได้มาเที่ยวเลยไม่มีทะเลนะครับผมจริงๆก็อยากไปแหละแต่ไม่พากูไปไงมันก็ไม่ได้เวลาด้วยก็เดี๋ยวมันจะเช้าก่อนโอเคหรือไม่ก็นอนนี่แหละกูนอนไม่ได้ไงกูกลับไปทำงานตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วครับผมโอเคยังไม่ถึงบ้านวันว่ามันไม่มีอะไรเดินไป300แล้วชลบุรีวันนี้นะครับดู2 คู่รักเนี่ยช้าพวกมึงเนี่ยเมื่อไรไปแล้วเสด็จแล้วเว้ยอาจจะจบคลิปแบบนี้ยังไงก็ไม่รู้ติดตามตอนต่อไปครับแค่นี้กลับบ้านโอเคเธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหม